นานมาแล้วยังมีสองเศรษฐีภรรยาคู่หนึ่งที่แต่งงานและอยู่ด้วยกันมานานแล้วแต่ทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกันเลยเศรษฐีผู้เป็นสามีมีชื่อว่าเศรษฐีนพส่วนภรรยามีชื่อว่าประภัยทั้งคู่นั้นต้องการจะมีทายาทไว้เป็นพยานรักและสืบทอดดูแลทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แต่ผ่านไปปีแล้วปีเล่าทั้งคู่ก็ยังไม่มีโซ่ทองคล้องใจสักทีเศรษฐีนพได้พาเมียรักไปทุกที่ที่ผู้คนบอกว่ามีหมอดีมียาดีทั้งคู่สูญเสียเงินไปมากมายแต่สุดท้ายก็ไม่มีวี่แววว่าประภัยนั้นจะตั้งท้องเลยจนกระทั่งทั้งคู่อายุล่วงเลยเข้าสู่วัยกลางคนและหมดหวังที่จะมีลูกแล้วแต่ก็ยังเป็นห่วงอนาคตในวันข้างหน้าว่าจะมีใครมาช่วยดูแลตัวเองและทรัพย์สินที่มีอยู่ประภัยจึงได้แนะนำสามีให้รับเด็กสักคนมาเลี้ยงไว้เป็นลูกจะดีหรือเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของเราวันข้างหน้าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอย่าคิดมากสิพี่ถ้าเราอบรมเลี้ยงดูเขาดีๆเขาก็จะเป็นคนดีเองนั่นแหละเศรษฐีนพและประภัยได้สอบถามไปยังญาติๆที่ต่างเมืองเพื่อที่จะสืบเสาะหาว่ามีใครต้องการที่จะให้ลูกหลานมาอยู่ในอุปการะของพวกตนบ้างหรือไม่และในวันหนึ่งก็ได้มีผู้หญิงชื่อว่าจำเรียงเดินทางมาหาประภัยและเศรษฐีนพจำเรียงบอกว่าตัวเองนั้นมาจากต่างเมืองและรู้จักญาติของประภัยด้วยเธออ้างว่าตนนั้นก็เป็นญาติห่างๆของประภัยซึ่งประภัยเองก็ไม่ได้รู้จักเธอแม้แต่นิดเดียวแต่เพราะเป็นคนจิตใจดีเธอจึงรับจำเรียงเข้าไปอยู่ในบ้านโดยให้จำเรียงนั้นคอยดูแลเธอและดูแลงานบ้านบางส่วนฝ่ายเศรษฐีนพนั้นไม่ค่อยชอบในตัวจำเรียงเท่าไหร่นักเพราะเขารู้ด้วยสัญชาตญาณของผู้ชายว่าจำเรียงนั้นยั่วยวนเขาแม้แต่ตอนที่อยู่ต่อหน้าประภัยจำเรียงก็ยังแสดงท่าทีออกมาอย่างเห็นได้ชัดถ้าพบเจอกันตัวต่อตัวจำเรียงก็มักจะออซ้อเขาและพยายามที่จะเข้าหาเขาจนเขาต้องตักเตือนอยู่บ่อยๆอย่าทำเช่นนี้เลยมันไม่งามข้าไม่อยากทำให้เมียข้าเสียใจเจ้าไปไกลๆข้าเถิดท่านมันโง่เมียท่านให้ลูกกับท่านไม่ได้ใหญ่ท่านไม่ชายตาแลหญิงอื่นบ้างแม้จะถูกต่อว่าหรือด่ากระทบแต่เศรษฐีนพก็ไม่ใส่ใจจนกระทั่งวันหนึ่งเขาอดรนทนไม่ได้เลยได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับประภัยฟังพอประภัยได้ฟังเธอกลับเห็นดีเห็นงามกับความคิดของจำเรียงและบอกให้สามีนั้นรับจำเรียงเป็นเมียอีกคนแต่เศรษฐีนพไม่เห็นด้วยโดยเขาให้เหตุผลกับประภัยว่าเขานั้นรักประภัยเพียงคนเดียวและจะไม่มีลูกกับใครเด็ดขาดโดยเฉพาะกับจำเรียงมีลูกกับน้องไม่ได้พี่ก็จะไม่มีกับใครด้วยโดยเฉพาะกับจำเรียงทำไมล่ะพี่ผู้หญิงคนนี้น้องเองก็ต้องระวังเอาไว้บ้างนะเศรษฐีนพนั้นไม่ชอบใจในตัวจำเรียงตั้งแต่เห็นครั้งแรกแล้วเขาไม่อยากให้จำเรียงเข้ามาอยู่อาศัยในบ้านด้วยซ้ำแต่ติดตรงที่ประภัยนั้นอยากให้เธออยู่และรับไว้ดูแลเพราะเธอต้องการให้จำเรียงคอยติดตามเสาะหาเด็กที่พอจะนำมาเป็นลูกบุญธรรมได้เศรษฐีนพเลยจำเป็นต้องปล่อยเลยตามเลยและคอยระวังตัวไม่พาตัวเองเข้าไปใกล้จำเรียงโดยไม่จำเป็นส่วนจำเรียงนั้นพยายามที่จะเอาใจประภัยอยู่ตลอดเวลาเพราะเธอคิดว่าถ้าเข้าทางประภัยเธอคงจะได้เป็นเมียของเศรษฐีนพในสักวันหนึ่งแต่จนแล้วจนรอดเศรษฐีเจ้าของบ้านก็ไม่สนใจในตัวเธออยู่ดีจนจำเรียงต้องเปลี่ยนแผนอื่นเพื่อที่จะให้เธอนั้นสุขสบายขึ้นข้าได้ข่าวมาว่าญาติของท่านได้คลอดลูกแฝดพี่ตายทันทีที่พ้นท้องตายไปพร้อมกับแม่ส่วนแฝดน้องนั้นรอดท่านสนใจหรือไม่ข้าสนใจเจ้าจงไปจัดการเรื่องนี้ให้ข้าไม่นานหลังจากนั้นจำเรียงก็ได้เดินทางกลับไปยังต่างเมืองและได้กลับมาที่บ้านของเศรษฐีนพอีกครั้งพร้อมกับเด็กหญิงคนหนึ่งเด็กหญิงคนนั้นยังอยู่ในวัยแบเบาะและน่ารักน่าชังอย่างที่สุดจนประภัยหลงรัก
และเลี้ยงดูเด็กหญิงคนนี้เป็นอย่างดีเศรษฐีนพเองก็รู้สึกรักใคร่เด็กหญิงตัวน้อยนี้เช่นกันทั้งคู่ได้รับเด็กหญิงไว้เป็นลูกบุญธรรมและตั้งชื่อให้เธอว่าขวัญทิพย์และได้ให้รางวัลเป็นแก้วแหวนเงินทองกับจำเรียงมากมายอีกทั้งอนุญาตให้จำเรียงยังคงอาศัยอยู่ในบ้านได้เหมือนเดิมเศรษฐีนพและประภัยได้เลี้ยงดูเด็กหญิงขวัญทิพย์เป็นอย่างดีชนิดที่ว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมกันเลยทีเดียวจนกระทั่งขวัญทิพย์อายุได้2 ขวบและอยู่ๆประภัยก็เกิดตั้งท้องขึ้นมาเศรษฐีนพนั้นตื่นเต้นมากและประภัยเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะตั้งท้องได้ทั้งคู่ได้ประคบประหงมดูแลลูกในท้องอย่างระมัดระวังและเลี้ยงดูขวัญทิพย์เป็นอย่างดีเหมือนเดิมจนกระทั่งคลอดเด็กหญิงตัวน้อยออกมาประภัยก็ตั้งชื่อลูกของเธอว่าขวัญข้าวพอมีลูกน้อยเพิ่มขึ้นมาอีกคนประภัยก็ต้องการหาคนมาช่วยเลี้ยงดูขวัญทิพย์เพราะเธอนั้นต้องดูแลขวัญข้าวที่ยังเป็นทารกแบเบาะอยู่และจำเรียงที่คอยสอดส่องมองดูพฤติกรรมของคนในบ้านหลังใหญ่อยู่นั้นก็รับอาสาในทันทีซึ่งประภัยก็ยินดีเพราะจำเรียงนั้นเป็นคนนำพาเด็กหญิงขวัญทิพย์มาให้กับเธอถ้าจำเรียงมีใจอาสาอยากเลี้ยงดูขวัญทิพย์เธอก็จะไม่ขัดข้องอะไรเลยข้ายินดีที่จำเรียงจะมาช่วยเลี้ยงดูขวัญทิพย์ข้าฝากลูกกับจำเรียงด้วยนะท่านไม่ต้องห่วงข้าจะดูแลคุณหนูขวัญทิพย์ให้ดีที่สุดเจ้าค่ะขอบใจมากนับตั้งแต่นั้นมาจำเรียงเลยกลายเป็นพี่เลี้ยงของขวัญทิพย์และคอยดูแลเธอแทนประภัยกับเศรษฐีนพเรื่อยมาประภัยนั้นด้วยความตื่นเต้นที่มีลูกสาวของตัวเองเธอจึงใส่ใจเลี้ยงดูเป็นอย่างดีแต่เธอก็ไม่ได้ทิ้งขว้างขวัญทิพย์เพราะเธอก็รักเด็กหญิงเหมือนเป็นลูกสาวจริงๆของเธอด้วยแต่ด้วยที่ขวัญข้าวยังเล็กมากทำให้เธอต้องดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีจึงทำให้ขวัญทิพย์ต้องอยู่กับจำเรียงเสียมากกว่าจำเรียงนั้นรู้สึกหมั่นไส้ประภัยกับเศรษฐีนพมากเพราะเมื่อก่อนนั้นทั้งคู่ไม่เคยให้ขวัญทิพย์ต้องคลาดสายตาเลยแต่พอมีลูกสาวของตัวเองก็ปล่อยปละละเลยเด็กหญิงตัวน้อยให้อยู่แต่กับพี่เลี้ยงมากกว่าที่จะดูแลเองเฮ้ยทั้งหน้าหมั่นไส้หนึ่งลูกอิจฉาเมื่อเกิดจนได้สินะด้วยความหมั่นไส้เธอจึงพยายามที่จะดูแลขวัญทิพย์เองในทุกๆอย่างคอยอบรมสั่งสอนให้ขวัญทิพย์อิจฉาน้องและทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นแกล้งน้องและพูดจาไม่น่ารักแต่ประภัยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากแต่สิ่งนี้ยิ่งทำให้จำเรียงรู้สึกหมั่นไส้มากยิ่งขึ้นเธอเลยอยู่ใกล้ชิดขวัญทิพย์เรื่อยมาและคอยยุแย่ให้ขวัญทิพย์นั้นเกลียดน้องและเกลียดพ่อเกลียดแม่ด้วยเศรษฐีนพนั้นเคยเตือนประภัยให้นำขวัญทิพย์กลับมาเลี้ยงเองแต่เพราะจำเรียงทั้งตามใจและเอาใจทำให้ขวัญทิพย์ติดเธอแจและไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดขวัญทิพย์เลยค่อยๆห่างพ่อและแม่ออกไปทุกทีขวัญทิพย์ลูกกลับมาอยู่กับพ่อแม่เถอะนะไม่หนูจะอยู่กับน้าจำเรียงน้าจำเรียงรักหนูจนกระทั่งขวัญทิพย์อายุได้19 ปีก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเพราะจู่ๆขวัญข้าวที่เติบโตเป็นสาวสวยอายุ17 ปีก็มีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวไม่นานหลังจากนั้นตามเนื้อตัวของเธอก็มีผดผื่นขึ้นราวกับหนังคางคกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้สร้างความทุกข์ใจให้กับเศรษฐีนพกับประภัยและทุกๆคนภายในบ้านเป็นอย่างมากคงมีแต่ขวัญทิพย์และจำเรียงเท่านั้นที่ดูเหมือนจะยินดีกับเหตุการณ์ร้ายนี้เศรษฐีนพได้ประกาศหาหมอเก่งๆเพื่อให้มารักษาขวัญข้าวแต่ก็ไม่มีหมอคนไหนรักษาได้และไม่นานหลังจากนั้นจู่ๆประภัยและเศรษฐีนพก็มีลักษณะอาการเหมือนกับขวัญข้าวทุกอย่างจนทำให้คนงานและคนรับใช้ในบ้านหวาดกลัวเพราะคิดว่าเป็นโรคติดต่อต่างคนต่างก็หนีหายกันออกไปจากบ้านของเศรษฐีนพเพราะกลัวว่าจะติดเชื้อโรคร้ายนี้เข้าสักวันคงมีเหลือแค่คนรับใช้เก่าแก่ไม่กี่คนที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วที่ยังยอมอยู่ช่วยทำงานขวัญทิพย์จึงได้เข้าไปจัดการทุกอย่างในบ้านแทนเศรษฐีนพและทุกๆคน
โดยมีจำเรียงเป็นผู้คอยสั่งการให้เธอทำทุกอย่าง คุณหนูขวัญทิพย์ต้องทำอย่างนี้เจ้าค่ะ ใช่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 อย่างนั้นแหละเจ้าค่ะ ไม่อย่าทำอย่างนั้นโอ้ยรำคาญนะจำเรียงเสียจริงสั่งอยู่ได้จะไปไหนก็ไป จำเรียงชะงักกับคำพูดของขวัญทิพย์และรีบเดินออกไปในทันที สาวใหญ่วัยกลางคนรู้สึกขุ่นเคืองขวัญทิพย์มากที่พูดกับเธออย่างนั้นและพูดต่อหน้าเศรษฐีนพประภัยกับขวัญข้าวเสียด้วยจำเรียงเลยรู้สึกว่าตัวเองเสียหน้าที่ถูกขวัญทิพย์พูดจาว่ากล่าวเธอเดินไประบายอารมณ์ใส่ต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่หลังบ้านด้วยความโกรธเคืองโอ้ยนางเด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมคอยดูเถอะถึงเวลาของกูเมื่อไหร่พวกมึงจะต้องหมอบแทบเท้ากูขวัญทิพย์นั้นเธอได้ดูแลพ่อแม่และน้องสาวไปตามประสาบางวันเธอก็ดูแลบางวันเธอก็เฉยเมยและพอได้ขึ้นมาควบคุมทุกอย่างในบ้านเองก็ทำให้ขวัญทิพย์เริ่มไม่สนใจจำเรียงเธอนั้นสนใจแต่เรื่องสมบัติพัสถานที่พ่อแม่มีในวันหนึ่งจำเรียงได้มาหาขวัญทิพย์และขอให้ขวัญทิพย์แบ่งทรัพย์สินให้กับเธอบ้างแต่ขวัญทิพย์กลับหัวเราะชอบใจและไล่ให้จำเรียงกลับไปอยู่ที่ห้องพักของเธอน้าจะบ้าหรือข้าไม่จำเป็นต้องแบ่งอะไรให้น้าเลยไปอยู่ในที่ของน้าไปน้อยอินนางอกตัญญูเสียแรงที่กูเลี้ยงดูมาจำเรียงด่าทอแล้วก็หายหน้าออกไปจากบ้านและในค่ำคืนหนึ่งจู่ๆก็มีโจรกลุ่มหนึ่งเข้ามาปล้นบ้านของเศรษฐีนพพวกมันพยายามที่จะฉุดกระชากให้ขวัญทิพย์ไปกับพวกมันและเศรษฐีนพกับประภัยที่นอนป่วยอยู่นั้นได้เข้าไปช่วยเหลือลูกทั้งที่ตัวเองก็แทบจะไม่มีเรี่ยวแรงเคลื่อนไหวร่างกายหนึ่งในกลุ่มโจรได้เปิดผ้าคลุมหน้าออกและขวัญทิพย์ก็เห็นว่าเป็นจำเรียงน้าจำเรียงยายถึงทำเช่นนี้ไหนบอกว่ารักข้าสงสารข้าไม่ใช่หรือกูไม่ได้รักมึงกูเกลียดพวกมึงทุกคนเกลียดไอ้เศรษฐีนพที่มันหยามน้ำหน้ากูเลี้ยงมึงไว้แก้แค้นดอกและมึงก็ต้องตายเป็นคนแรกจำเรียงเงื้อมือที่ถือมีดนั้นจากนั้นก็จ้วงแทงขวัญทิพย์ที่กรีดร้องด้วยความตกใจมีดแหลมคมเล่มนั้นปักเข้าที่หัวไหล่ของหญิงสาวเข้าอย่างจังและจำเรียงก็ได้ดึงออกพร้อมกับเงื้อมือขึ้นเพื่อจะจ้วงแทงต่อเสียงปืนที่ดังขึ้นนั้นทำให้ร่างของจำเรียงล้มทั้งยืนขวัญทิพย์หันไปมองก็เห็นเศรษฐีนพค่อยๆคลานมาหาอย่างอ่อนแรงในมือมีปืนยาวที่จัดการกับจำเรียงไปเมื่อสักครู่เศรษฐีนพและประภัยเป็นห่วงขวัญทิพย์มากทั้งคู่พยายามคลานมาหาเพื่อปกป้องเธอและเสียงปืนที่ดังขึ้นก็ทำให้คนอื่นๆในบ้านได้ยินและออกมาช่วยกันคนงานผู้ชายได้ไล่ยิงโจรกลุ่มนั้นจนพวกมันหนีหายไปกันหมดไม่นานหลังจากนั้นขวัญทิพย์ก็ได้นำยามารักษาเศรษฐีนพประภัยและขวัญข้าวเพราะเธอก็พอจะรู้ว่าทั้ง3คนนั้นป่วยด้วยโรคอะไรและต้องรักษาอย่างไรเพราะโรคร้ายที่ทั้ง3เป็นอยู่นั้นเกิดจากน้ำมือของจำเรียงนั่นเองจนกระทั่งทั้ง3คนหายดีและเมื่อเหตุการณ์ร้ายๆผ่านไปครอบครัวของเศรษฐีนพประภัยและลูกสาวทั้ง2คนก็เข้าใจกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข